วิดีโอคลิปนี้ดิฉันจะพาคุณนั่งสมาธินะคะหรือปฏิบัติพาตัวใจกลับบ้านอย่างที่บอกแล้วนะบ้านหลังที่หนึ่งคือลมหายใจและการเคลื่อนไหวของเราบ้านหลังที่สองคือความรู้สึกส่วนกายทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะคะอย่างเช่นก้นที่นั่งติดอยู่บนพื้นแผ่นหลังที่พิงอยู่ที่พนักเก้าอี้นะคะมือแตะต้นขาเท้าแตะพื้นเสื้อผ้าแตะเนื้อต้องตัวนะคะความรู้สึกเนี่ยทุกจุดนะคะอาจจะเนี่ยต้นไม้ที่กำลังติดอยู่บนหัวดิฉันก็เป็นความรู้สึกซึ่งดิฉันเนี่ยก็สัมผัสได้นะคะทุกจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะถ้าเป็นความรู้สึกส่วนกายเนี่ยล้วนเป็นหน้าตาของฐานที่สองทั้งสิ้นแล้วก็ส่วนของการเคลื่อนไหวนะคะซึ่งเป็นหน้าตาของฐานที่หนึ่งบ้านหลังที่หนึ่งไม่ว่าคุณจะเคลื่อนอะไรอย่างไรนะคะก็ล้วนเป็นหน้าตาของบ้านหลังที่หนึ่งทั้งสิ้นถ้าสมมุติว่าคุณนั่งกับพื้นนะคะแล้วก็เกิดเมื่อยขึ้นมาคุณอยากจะขยับนะคะการขยับตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นหน้าตาฐานที่หนึ่งนะคะคือคุณก็ทำความรู้สึกตัวหรือว่ายุงมากัดนะคะมีความรู้สึกคันนะคะถ้าคุณนั่งเฉยๆอย่างนี้เนี่ยคุณก็ยังสามารถเนี่ยเอามือมานะคะเกาเนี่ยได้คุณไม่จำเป็นจะต้องทนจนถึงที่สุดเนี่ยจนกระทั่งมันหายไปเนี่ยถ้าคุณไปทนอย่างนั้นเนี่ยเจอรี่มันก็เข้าแต่ถ้าคุณเนี่ยนะเกาให้มันหายคันไปเลยแล้วก็มานั่งอีกเนี่ยอย่างนี้ก็ได้คุณก็ไม่ฝืนเนี่ยจนเกินไปแล้วก็การยกมือขึ้นมาที่จะมาเกาอะไรแต่อะไรเนี่ยพวกนี้นะคะเป็นฐานของสติทั้งสิ้นนะคะเป็นหน้าตาของบ้านของใจทั้งสิ้นที่คุณเนี่ยถ้าสมมุติว่าทำความรู้สึกตัวเนี่ยได้นะคะรู้ตามแล้วก็เนี่ยเกาคุณก็เกาไปลูบไปมันก็ไม่มีปัญหาคือไม่มีอะไรไม่ว่าจะเคลื่อนอะไรอย่างไรเนี่ยตากระพริบนะคะลิ้นเคลื่อนอะไรพวกนี้เนี่ยล้วนเป็นการเคลื่อนไหวทั้งสิ้นโอเคนะคะดิฉันมักจะเริ่มต้นเนี่ยให้คุณนะคะตบอะไรต่ออะไรแรงๆแล้วเราก็จะมาดูทัศนียภาพทั้ง3ส่วนนี้พร้อมกันนะคะก็คือว่ามาอยู่กับบ้าน1 2มีลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายนะคะทำไปพร้อมกันเป็นทัศนียภาพ3กลุ่มแล้วก็ใช้ตาใจเนี่ยดูไปพร้อมกันมันก็ตาเนื้อเนี่ยสามารถเห็นทุกอย่างเห็นหลายสิ่งหลายอย่างได้ในขณะเดียวกันตาใจก็เช่นกันนะคะสามารถเห็นทัศนียภาพ3กลุ่มได้พร้อมกันเอานะคะค่ะขอให้ตบที่แก้มตบแขนเนี่ยในขณะนี้นะคะคุณก็อยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวเห็นไหมแล้วก็ความรู้สึกส่วนกายซึ่งมันเด่นมากเห็นไหมการเคลื่อนไหวเนี่ยกับความรู้สึกส่วนกายในขณะนี้เนี่ยเด่นมากตบที่ท้องตบที่ขานะคะตบไปแรงๆถ้าคุณเริ่มต้นเนี่ยด้วยการตบตัวเองเช่นนี้นะคะแล้วก็หายใจลึกๆอย่างนี้ธาตุรู้ของคุณจะตื่นตัวโอเคนะคะขอให้ทุกท่านเอาตาใจที่อยู่ตรงเบ้าตาตรงนี้นะคะมองลมหายใจและความรู้สึกส่วนกายแล้วก็เฝ้าดูความรู้สึกส่วนกายหึ่มๆในขณะนี้อย่าออกจากบ้านไปกับความคิดพยายามใช้สติเนี่ยปักให้มันอยู่กับฐานตรงนี้เป็นทักษะที่จะสามารถเนี่ยฝึกได้ฝึกบ่อยๆก็จะเก่งฝึกให้ตัวใจอยู่ติดบ้านเนี่ยก็ดูความรู้สึกส่วนกายเนี่ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยมันจางไปเมื่อความรู้สึกเจ็บหึ่มๆเนี่ยมันจางคลายไปมันก็ยังมีความรู้สึกที่แผ่นก้นกดอยู่บนเก้าอี้ความรู้สึกของเสื้อผ้าที่แตะเนื้อต้องตัวในขณะนี้ดิฉันกำลังนั่งอยู่ในสวนก็มีลมอ่อนๆโชยพัดมาแตะที่ผิวหนังของเราก็กลายเป็นความรู้สึกส่วนกายเป็นฐานของสติที่เราสามารถดูมันได้เช่นกันนะคะลมหายใจก็ติดอยู่กับตัวเราแล้วหายใจลึกๆเป็นครั้งคราวฉะนั้นสิ่งสำคัญเหล่านี้นะคะคือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายซึ่งที่จริงเนี่ยเป็นเรื่องพื้นๆที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีอยู่มนุษย์เกือบ 7,000 ล้านคนในโลกนี้นะคะล้วนมีทั้ง3อย่างนี้เนี่ยเท่าเทียมกันหมด
แต่ถ้าคนเหล่านั้นยังไม่มีครูบาอาจารย์ที่มาชี้แนะมาบอกข่าวดีให้กับเขาก็จะไม่รู้ว่าทั้งสามสิ่งนี้เนี่ยที่จริงแล้วเป็นอริยทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ที่สามารถเนี่ยเอามาช่วยแก้ทุกข์ในใจได้เพียงเราจะต้องยกระดับการรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ถึงระดับ1,000,000%คือปักลงไปถ้าเราทำได้เนี่ยรู้สึกตัวทั่วพร้อม1,000,000%อย่างนี้เนี่ยลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามากเลยกลับกลายเป็นอริยทรัพย์ที่เราสามารถขุดได้อย่างไม่หยุดหย่อนจะทำให้เราเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาทันทีในแง่ที่ว่าสามารถขุดขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ได้หายกุ้มใจหายเครียดหายคิดมากหายฟุ้งซ่านได้ตรงนี้เป็นยาแก้ทุกข์ที่แท้จริงฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยจึงไม่มีอะไรมากไปกว่าใช้ตาใจหรือสติตรงนี้ที่อยู่ตรงเบ้าตาเนี่ยปักลงไปที่ฐานตรงนี้เป็นทักษะที่เราฝึกได้ฝึกบ่อยๆก็จะเก่งเองนะคะเมื่อดูจนความเจ็บเนี่ยหายไปนะคะอย่าให้สติของเราเนี่ยล่องลอยอย่าให้ตัวใจตาใจเนี่ยนะลอยไปอยู่กับความคิดคุณต้องหาฐานปักลงไปเสมอนะคะหาฐานปักลงไปเสมอฉะนั้นฐานนั้นเนี่ยนะคะฐานการเคลื่อนไหวกับความรู้สึกส่วนกายเนี่ยคุณจะทำอะไรก็ได้อย่างเช่นเนี่ยลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าก็ได้ลองทำนะคะลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าตรงนี้ก็เป็นฐานที่ใหญ่คุณก็ใช้ตาใจตรงเบ้าตาเนี่ยปักมันลงไปดูในขณะที่หลับตาเช่นนี้นะคะดูลงไปเห็นอะไรก็เอาแค่นั้นล่ะค่ะฐานกายฐานเวทนาความรู้สึกส่วนกายเป็นฐานที่กว้างมากในขณะที่คุณทำเนี่ยกำลังลูบต้นขาเนี่ยวนรอบหัวเข่าอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมุติว่าเกิดอาการคันขึ้นมานะคะที่บริเวณแก้มคุณก็หยุดแล้วคุณก็ยกมือขึ้นมาที่จะมาทำให้การคันเนี่ยหายไปตรงนี้ก็ยังเป็นฐานของสตินะคะนี่ในขณะที่เนี่ยยกมือขึ้นแล้วก็ลูบไปเนี่ยเป็นฐานของสติทั้งสิ้นจะเกาก็ได้คุณก็รู้ตัวเนี่ยรู้อยู่กับตรงนั้นแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถกลับไปลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าใหม่การเคลื่อนไหวเนี่ยทั้งหมดไม่ว่าคุณจะเคลื่อนอะไรอย่างไรล้วนเป็นฐานของสติทั้งสิ้นนะคะหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดเนี่ยคิดว่าถ้าเรานั่งสมาธิแล้วนะคะเราจะต้องอยู่ในท่านั้นเนี่ยตลอดเวลาเคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะเราจะต้องพยายามเนี่ยอดทนจนกระทั่งความรู้สึกเจ็บเหล่านั้นเนี่ยมันหายไปซึ่งมันหายไปได้นะคะสำหรับบางคนแต่บางคนมันไม่หายแล้วก็จะยิ่งทำให้เกิดเจอรี่มากขึ้นเพราะมันเจ็บปวดเพราะว่าการนั่งขัดสมาธินานๆเนี่ยมันก็ไปทำให้เลือดลมมันไปอุดตันก็เลยเกิดอาการชานะคะเจ็บปวดขึ้นมาซึ่งเป็นปัญหาทางกายภาพมันเป็นปัญหาที่เกิดจริงๆฉะนั้นในลักษณะการสอนของดิฉันนะคะจะไม่แนะนำให้คุณเนี่ยทรมานตัวเองคุณเปลี่ยนท่าได้แต่ให้ดีที่สุดนะคะดิฉันก็จะแนะนำให้คุณเนี่ยนั่งกับเก้าอี้อย่างนี้นะคะห้อยขาลงก็จะทำให้อาการเหน็บชาเนี่ยมันน้อยลงหรือก็ไม่เป็นเลยแล้วก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถนั่งได้นานมากขึ้นโอเคนะคะหายใจลึกๆเป็นครั้งคราวแล้วก็ลูบต้นขาถ้าคุณเบื่อคุณก็หยุดนะคะแล้วคุณก็จะทำอย่างอื่นก็ได้จะลูบมือก็ได้ลูบมือในตอนแรกนี่ขอให้ทำช้าๆนะคะเนี่ยแล้วก็บิดถ้าพวกนี้ไม่ได้เป็นไปตามประเพณีแต่ว่ามันเป็นฐานของสติทั้งสิ้นดิฉันอยากจะให้คุณเนี่ยลองแหวกประเพณีออกมาบ้างแล้วก็เข้าใจใหม่เห็นไหมว่าไม่ว่าเราจะเคลื่อนอะไรเนี่ยอย่างไรมันล้วนอยู่ในลักษณะของฐานของสติทั้งสิ้นจะทำอย่างนี้ก็ได้เคาะนิ้ว
แล้วก็ใช้ตาใจสติเนี่ยปักลงไปที่ฐานเสมอในช่วงที่คุณหลับตาทำสมาธิอย่างนี้นะคะคุณพยายามอย่าคิดอย่างอื่นคุณต้องทำใจกล้าๆปัญหาอะไรแต่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะพยายามทำใจกล้าๆตัดทิ้งไปก่อนเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำคัญที่สุดของชีวิตเพราะว่าการฝึกสติปัฏฐานอย่างนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยก้าวไปสู่ฐานที่4ช่วยให้คุณรู้จักสัจธรรมที่สูงสุดนะคะสัจธรรมสูงสุดนิพพานก็คือภาษาบริสุทธิ์ซึ่งคุณจะถึงได้คุณจะต้องผ่านฐาน1ฐาน2นี้ก่อนฉะนั้นถ้าชีวิตของคุณเนี่ยไม่รู้จักของจริงๆสัจธรรมจริงๆที่เขาเรียกปรมัตถสัจจะนะคะคุณจะไม่รู้อะไรเลยปัญหาต่างๆที่คุณแก้ไม่ตกเนี่ยก็เพราะคุณไม่รู้สัจธรรมนี่แหละนะคะฉะนั้นพยายามทำใจกล้าตัดทิ้งไปก่อนแล้วก็เอาธาตุรู้ของคุณนะปักลงไปที่ฐานของสติปักลงไป1,000,000%เนี่ยถ้าคุณเคาะอย่างนี้ไปถึงจุดหนึ่งคุณเบื่อแล้วก็ไม่เป็นไรก็วางมือลงนะคะแล้วก็ดูอยู่กับฐานของสติต่อไปคือลมหายใจกับความรู้สึกหึ่มๆที่อยู่ปลายนิ้วพยายามฝึกอย่างนี้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีรอยต่อของการไม่รู้อย่างต่อเนื่องไงอย่างดิฉันเนี่ยกำลังยกมือขึ้นอะไรต่ออะไรเนี่ยดิฉันก็จะรู้ตัวตลอดเมื่อทำไปได้เนี่ยสักพักหนึ่งแล้วคุณก็จะเห็นว่าความคิดในหัวนะคะเจอรี่ทั้งหลายมันก็จะค่อยๆน้อยลงแล้วก็เห็นช่องว่างของใจประภัสสรหรือวิมุตติสุขเนี่ยชัดเจนมากขึ้นดูคลิปวิดีโอเรื่องใจประภัสสรนะคะกับแขกที่มาเยี่ยมเห็นไหมคะจากฐาน1-2นี่แหละค่ะคุณก็จะค่อยๆไต่เต้าเข้าไปสู่การฝึกฐานที่3คุณจะทุบก็ได้นะคะลองทุบสักหน่อยทุบขา2ฐานแรกเนี่ยพยายามเคลื่อนแล้วก็ทำเป็นฐานที่ใหญ่ซึ่งดิฉันเนี่ยแนะนำให้มีการเนี่ยตบตีทุบเคลื่อนมันจะช่วยลดความคิดลดประชากรของเจอรี่เนี่ยได้ดีนะคะอย่างทุบอย่างนี้เนี่ยธาตุรู้ของคุณเนี่ยจะออกจากบ้านไปกับเจอรี่เนี่ยยากละคุณจะต้องอยู่กับฐานของสติเนี่ยการเคลื่อนไหวที่มันรุนแรงใช่ไหมแล้วฐานเวทนาความรู้สึกที่มันรุนแรงเช่นกันเนี่ยตรงนี้คุณก็ออกจากบ้านได้ยากฉะนั้นสติของคุณจะปักอยู่ที่กับฐานโดยอัตโนมัติเลยค่ะถ้าคุณทำเช่นนี้นะคะเนี่ยตกอย่างเงี้ยสติจะต้องปักอยู่กับฐานโดยอัตโนมัติแล้วปักได้ดีกว่าการนั่งเฉยๆดูแต่ลมหายใจเนี่ยพอเสร็จแล้วเห็นไหมสติตาใจก็จะปักอยู่กับฐานอันคือความเจ็บเนี่ยได้ดีแล้วคนก็ดูตามดูไปเรื่อยๆคุณจะสังเกตเห็นนะคะว่าใจของคุณเนี่ยค่อยๆนิ่งเงียบเนี่ยสงบโล่งโปร่งเบาสบายสภาวะใจประภัสสรหรือช่องว่างของใจเนี่ยก็เห็นเนี่ยได้ชัดเจนตรงนี้ล่ะค่ะคือวิมุตติสุขคือลูกตุ้มของใจที่มันไม่แกว่งละเราก็สามารถเข้าสู่สภาวะที่มันปกติใจประภัสสรวิมุตติสุขตรงนี้คือสภาวะปกติของใจที่แท้จริงเมื่อมาถึงจุดนี้นะคะเราไม่ต้องการที่จะดิ่งลึกเข้าไปสู่สมาธิที่มันลึกเกินไปตรงนี้เราก็จะเข้าสู่การฝึกฐานที่3เมื่อมาถึงจุดที่ใจของคุณนะคะนิ่งเหมือนกับผิวน้ำที่มันนิ่งนะคะน้ำค้างหยดลงมาแหมะหนึ่งคุณก็เห็น
ตรงนี้คือการที่คุณสามารถที่จะมองความคิดศึกษาความคิดเนี่ยได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะคะในห้องอบรมของดิฉันเนี่ยดิฉันก็จะเอาเพลงมาเปิดให้คุณฟังเช่นเพลงค่าน้ำนมที่จะล่อเอาเจอรี่เนี่ยออกมาข่วนตัวใจของคุณนะคะก็ขึ้นอยู่ว่าประสบการณ์ของคุณกับแม่เนี่ยเป็นอย่างไรฉะนั้นเวลาฟังเสียงก็เข้ามากลายเป็นเจอรี่ข้างในแล้วเจอรี่ก็จะมาข่วนตัวใจของคุณนะคะควรหนักควรเบาควรตื้นควรลึกตรงนี้นะคะที่คุณจะต้องเฝ้ามองมันอย่างเป็นวิทยาศาสตร์คือมองเฉยๆว่ามันเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปหายไปยังไงต่อหน้าต่อตาใจของคุณตรงนี้คุณก็จะเข้าใจนะคะความเป็นมายาของความคิดเนี่ยได้ดีขึ้นเพราะในขณะที่มันข่วนคุณตรงนั้นน่ะคือช่วงที่คุณเนี่ยกำลังถูกมายาของเจอรี่เนี่ยหลอกเอานะซึ่งจะเห็นได้ชัดมากนะคะในสมาธิจะเป็นช่วงที่คุณเกิดสภาวะที่เรียกซาโตริก็คืออ๋อมันทำงานอย่างนี้เองนะคะถ้าคุณเข้าใจแล้วก็จะนำไปสู่การปล่อยวางได้ดีขึ้นพอคุณปล่อยวางได้แล้วการทำสมาธิทุกครั้งนะคะก็ควรต้องมาจบลงที่ฐานที่4คือผัสสะบริสุทธิ์คือถ้านั่งมาถึงจุดที่มันนิ่งแล้วอะความคิดก็ไม่เข้ามาแล้วคุณก็จะต้องมีจุดฟูลสต็อปให้มันอะเหมือนกับประโยคในภาษาอังกฤษเมื่อจะจบประโยคก็ต้องใส่ฟูลสต็อปการทำวิปัสสนาก็เช่นกันนะคะคุณจะต้องใส่ฟูลสต็อปให้มันนะคะจะต้องจบที่ด้วยผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยเมื่อข้างในเนี่ยไม่มีเจอรี่แล้วเงียบแล้วไม่มีเจอรี่มาควรอะไรต่ออะไรเหล่านี้แล้วคุณก็นั่งเฉยๆนะแล้วคุณก็ยังเห็นว่าการรับรู้ทางหูทางจมูกลิ้นผิวหนังพวกนี้ยังรับรู้อยู่ในขณะนี้นะคะถ้าดิฉันเนี่ยหลับตาเพียงแต่ไม่เห็นภาพเท่านั้นแต่ว่าภาษาทางด้านอื่นๆเนี่ยเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยรับรู้หมดมันไม่ได้หายไปเลยนะคะสิ่งที่หายไปมีเพียงสิ่งเดียวคือเจอรี่ฉะนั้นเมื่อเจอรี่เนี่ยหายไปแล้วการรับรู้ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์คุณก็พยายามเนี่ยให้เกิดประสบการณ์ของผัสสะบริสุทธิ์แล้วก็รู้ว่าตรงนี้แหละคือนิพพานตรงนี้แหละคือสัจธรรมสูงสุดเห็นไหมคะในขณะนี้ดิฉันมีเสียงรอบข้างมากมายคนตัดต้นไม้ตัดหญ้านะคะเครื่องอะไรต่ออะไรเราก็ฟังไม่ต้องเรียกชื่อผัสสะบริสุทธิ์เสียงสักแต่ว่าเสียงเนี่ยสัมผัสพวกนี้มาถูกก็สักแต่ว่ารู้ตามที่มันเป็นจริงแล้วก็พยายามจำสภาวะอันนี้เนี่ยไว้ตรงนี้ล่ะค่ะคือผัสสะบริสุทธิ์คือนิพพานตรงนี้คือนิพพานชิมลองแล้วคุณก็นั่งสักพักหนึ่งก็พยายามหายใจลึกๆแล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะในช่วงที่คุณลืมตาขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยในหัวยังไม่มีเจอรี่คุณก็ยังสามารถเห็นได้แต่เห็นทุกอย่างตามที่มันเป็นจริงไม่ต้องเรียกชื่อข้างในนี่คือนะคะตรงนี้คือนิพพานชิมลางฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยจะฝึกเรื่องสติปัฏฐานนะคะก็ขอให้พยายามเนี่ยทำในลักษณะนี้แต่ถ้าทักษะของคุณยังไม่ดีที่จะเข้าสู่ฐาน3ฐาน4นะคะคุณก็จะต้องหลับหูหลับตาเนี่ยนะฝึกฐาน1ฐาน2เนี่ยไปเรื่อยๆนะคะใช้ตาใจปักอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายนะคะฉะนั้นจุดที่ดิฉันเนี่ยอยากจะเน้นอีกทีนะคะเพราะดิฉันเนี่ยได้ดูใน YouTube นะคะบางครั้งเนี่ยการสอนของวิทยากรบางท่านเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยออกไปแล้วนะแล้วก็เนี่ยไปเพลินอยู่กับการเนี่ยเกาอะไรต่ออะไรพวกนี้ซึ่งที่จริงแล้วนะคะการเกาตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะมันไม่ใช่เรื่องผิดถ้าคุณเนี่ยสามารถเกาแบบรู้ตัวนะคะตรงนี้ก็ยังคงเป็นฐานของสติเช่นกันมันไม่มีอะไรของชีวิตที่ไม่ใช่เป็นฐานของสตินะคะลมหายใจก็อยู่ตรงนี้ชีวิตของเราก็คือการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะก็คือการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเคลื่อนอะไรอย่างไรเนี่ยฉะนั้นการเดินจงกรมเนี่ยเป็นเพียงเทคนิคหนึ่งเนี่ย
ในหลายๆเทคนิคที่คุณเนี่ยทำได้หลวงพ่อเทียนก็ให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะให้เคลื่อนอะไรแต่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความรู้สึกส่วนกายไม่ว่าจะรู้สึกอะไรอย่างไรเนี่ยพวกนี้เนี่ยนะคะก็เป็นฐานของสติทั้งสิ้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเนี่ยเอาอย่างนี้เนี่ยนะคะทั้งการเคลื่อนไหวทั้งความรู้สึกส่วนกายเนี่ยจะอยู่กับอย่างนี้เนี่ยนะคะสัก5 นาทีนี่ก็ยังเป็นเรื่องของสติปัฏฐานนะคะไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องร่ำรวยมากเลยของคนที่รู้เรื่องสติปัฏฐานรู้ว่าลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายเนี่ยนะเป็นอริยทรัพย์ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยมันเป็นอริยทรัพย์ทั้งสิ้นคุณกอบโกยเนี่ยมันได้ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยหายทุกข์หายกลุ้มใจเนี่ยได้ทั้งสิ้นนะคะเพียงต้องยกระดับการรู้สึกตัวให้ถึง1,000,000%ซึ่งต่างจากคนเดินถนนทั่วไปที่เขาไม่รู้เขาก็มี3 สิ่งนี้อยู่อ่ะเหมือนกับพกยาพาราเซตามอลแต่ไม่รู้ว่ายานี้แก้ปวดหัวได้แล้วก็บ่นปวดหัวคนเดินถนนก็เช่นกันยาแก้ทุกข์เขาพกอยู่แล้วแต่ก็บ่นกลุ้มใจกินแต่ยากล่อมประสาทเพราะว่าเขาขาดกัลยาณมิตรไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะมาแนะนำเขาในเรื่องนี้นะคะค่ะก็หวังว่าคงจะทำได้นะคะแล้วก็ขอให้หลับหูหลับตาทุกสีทำไปค่ะขอบคุณ